มีข่าวใหญ่ที่น่าสนใจจากอิชิตันหรือ ICI ครับล่าสุดนี่ประกาศกำไร Q2 ปี 68 ทำ all time high เลยนะครับ สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย แถมประกาศจ่ายปันผลระหว่างการด้วย ใช่ค่ะ เป็นข่าวที่นักลงทุนน่าจะชอบใจกันนะคะกำไรสูงสุดใหม่นี่น่าสนใจมาก ครับผม วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อย จากทั้งผลประกอบการ บทวิเคราะห์ล่าสุดของ HCI เนี่ยว่าอะไรอยู่เบื้องหลังตัวเลขสวยๆนี้ แล้วแนวโน้มข้างหน้ามีอะไรน่าจับตาบ้างครับ ได้เลยค่ะ เรามาดูกันว่าปัจจัยขับเคลื่อนคืออะไรกันแน่ แล้วก็แผนธุรกิจที่วางไว้เนี่ยจะพาอิชิตันไปถึงเป้าได้จริงไหมท่ามกลางการแข่งขันที่ก็ดุเดือดอยู่นะคะ ครับหูกำไร all time high นี่น่าตื่นเต้นจริงๆครับ แต่คงต้องดูไส้ในด้วยใช่ไหมครับ ว่ามาจากไหนบ้าง ผลประกอบการไตรมาส 2 ล่าสุดเป็นยังไงครับ ตัวเลขจริงตัวเลขก็น่าสนใจมากค่ะ ยอดขายเนี่ยอยู่ที่ 2,263.6 ล้านบาท ๆ 2,000 กว่าล้านเลย ค่ะ โตขึ้น 29.7% ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนก็ถือว่าใกล้เคียงค่ะ ไม่ได้ต่างกันมาก อ๋อครับ แล้วกำไรล่ะครับที่ว่า all time high ส่วนกำไรสุทธิพุ่งไปถึง 400.2 ล้านบาทค่ะ ทำสถิติสูงสุดใหม่จริงๆ แต่ก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ คือมีกำไรพิเศษจากการขายที่ดินอยู่ 120 ล้านบาทรวมอยู่ด้วยค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีกำไรพิเศษเข้ามาช่วยหนุนส่วนหนึ่ง แสดงว่าถ้าหากส่วนนี้ออกไปกำไรจากการดำเนินงานปกติจริงๆ ก็ยังถือว่าเติบโตได้ดีจากไตรมาสก่อนถูกไหมครับ ใช่ค่ะ ก็ยังถือว่าเติบโตได้ดีจากไตรมาสก่อน แล้วก็สะท้อนการดำเนินงานที่ดีขึ้น เข้าใจแล้วครับ แล้วพวกตัวเลขสำคัญอื่นๆล่ะครับ เช่นอัตรากำไรหรือ PE อะไรพวกนี้ ค่ะ ถ้าดูอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin อยู่ที่ 24% ค่ะ ซึ่งก็สะท้อนการบริหารจัดการต้นทุนได้ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าดูข้อมูลณกลางเดือนสิงหา ค่า PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ประมาณ 12.5 เท่า 12.5 เท่า ค่ะ ส่วน PBV หรือราคาต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ 2.66 เท่า ซึ่งค่า PE ระดับนี้ถ้ามองเทียบกับศักยภาพการเติบโตใหม่ๆ ที่เราจะคุยกันต่อไป ก็อาจจะยังดูไม่แพงมากนักนะคะ ครับ แล้วผลงานนี้มันสอดคล้องกับภาพรวมตลาดเครื่องดื่มตอนนี้ไหมครับ ก็ถือว่าสอดคล้องนะคะกับภาพรวมตลาด FMCG หรือสินค้าอุปโภคบริโภคในไทย ที่มีข้อมูลจาก World Panel บอกว่ากำลังฟื้นตัวด้วยค่ะ ผลงานดีแบบนี้ อะไรคือกลยุทธ์สำคัญที่ขับเคลื่อนการเติบโตของอิชิตันในช่วงนี้ครับ เขาทำอะไรบ้าง มีหลายส่วนเลยค่ะที่น่าสนใจทั้งการออกสินค้าใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่ใช่ชาหรือนอนทีที่เห็นชัดๆเลยก็คือตันพาวเวอร์ค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังขวดแก้วราคา 10 บาท โอ้โห 10 บาท ใช่ค่ะ ตั้งใจเจาะตลาดร้านค้าดั้งเดิมหรือ traditional trade เลย ตั้งเป้าไว้ 300 ล้านบาทปีนี้ด้วยนะคะ ตลาดชูกำลัง 10 บาทนี้แข่งกันดูเดือดมากเลยนะครับ ดุเดือดมากค่ะ มีเจ้าตลาดแข็งแกร่งอยู่แล้ว การลงมาเล่นราคานี้ก็ชัดเจนว่าต้องการเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหญ่เลย ความท้าทายก็คือการสร้างแบรนด์แล้วก็แย่งส่วนแบ่งตลาดนี่แหละค่ะ นอกจากตันพาวเวอร์แล้วมีตัวอื่นไหมครับ กลุ่มนอนที มีอิชิตันน้ำด่างค่ะ ตัวนี้ก็ได้รางวัลรสชาติด้วยนะคะ แถมล่าสุดขยายขนาดเป็น 1 ลิตรแล้ว แล้วก็มีตั้นเซนซูน้ำอัดลมสไตล์เกาหลีที่ยังทำตลาดต่อเนื่องค่ะ แล้วกลุ่มชาเขียวเดิมล่ะครับ ฐานที่แข็งแกร่งของเขาอะ ชาเขียวก็ยังไม่ทิ้งนะคะ มีออกขนาดใหม่อิชิตัน 840 มิลลิลิตร เป็นขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนชิซุโอกะชาพรีเมียมก็ยังครองอันดับหนึ่งในตลาดนั้นอยู่ค่ะ นอกจากการออกสินค้าใหม่ มีเรื่องขยายตลาดด้วยไหมครับ มีค่ะ การขยายตลาดต่างประเทศก็เป็นอีกกลยุทธ์สำคัญ ที่อินโดนีเซียมีการเพิ่มจุดกระจายสินค้าไปสู่มาตรา จายาปูรา เน้นชาเขียวไปเสริมทับกับชานมเดิม ส่วนการส่งออกนอกกลุ่ม CLMV ก็คือพวกประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงนะคะ580 ล้านบาท เหมือนจะมีอีกธุรกิจที่โตดีด้วยใช่ไหมครับ ที่ไม่ใช่ขายแบรนด์ตัวเอง ใช่ค่ะ คือธุรกิจรับจ้างผลิตหรือ OEM อ๋อ ผลิตให้แบรนด์อื่น ใช่ค่ะ ผลิตให้แบรนด์อื่น ตัวนี้เติบโตสูงมาก โดยเฉพาะจากลูกค้ารายเดิมคือ IF น้ำมะพร้าวที่ขายดีมากในจีน อ๋อ น้ำมะพร้าว IF ที่ไปดังในจีนนั่นเอง ใช่เลยค่ะ แล้วก็กำลังเจรจากับลูกค้ารายใหม่อยู่ด้วย แต่ธุรกิจ OEM แบบนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่รายเดียวหรือ concentration risk นิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ครับ ก็น่าสนใจการเติบโตทั้งจากสินค้าใหม่ทั้ง OEM แบบนี้
แสดงว่าต้องเตรียมเรื่องกำลังการผลิตรองรับด้วยสิครับ ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับแผนที่บริษัทประกาศออกมา คือการเพิ่มกำลังการผลิต ตั้งเป้าไว้ที่ 1,700 ล้านขวดต่อปีภายในสิ้นปี 2567 นี้ 1,700 ล้านขวด ใช่ค่ะ เพื่อรองรับเป้าหมายยอดขาย 10,000 ล้านบาทในปี 2568 ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายทีเดียวค่ะ หมื่นล้านนี่ถือว่าใหญ่มากนะครับ ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือด้านความยั่งยืน เขามีโครงการ Ichitan Recycles ที่ร่วมมือกับ PTTGC กับ GC U-Turn ในการรีไซเคิลขวดพลาสติก PET แบบครบวงจรหรือ closed loop อันนี้ก็จะช่วยเสริมภาพลักษณ์องค์กรในระยะยาวได้ค่ะ ครบเครื่องดีครับ ทั้งธุรกิจทั้งความยั่งยืน และมุมมองจากนักวิเคราะห์ หรือเรื่องเงินปันผลที่เกริ่นไว้ตอนต้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าดูบทวิเคราะห์นะคะจาก Cases ณวันที่ 8 กรกฎาคม 68 ก็ให้คำแนะนำซื้อค่ะ แต่ในข้อมูลที่เรามีไม่ได้ระบุราคาเป้าหมายไว้นะคะ ครับผม ส่วนเรื่องเงินปันผลล่าสุดก็ประกาศจ่ายปันผลระหว่างการจากผลงานครึ่งปีแรก 68 ที่ 0.55 บาทต่อหุ้น 55 สตางค์ ใช่ค่ะกำหนดจ่ายวันที่ 11 กันยายนนี้ ถ้าดูย้อนไปปี 66 ทั้งปีก็จ่ายรวม 1 บาทต่อหุ้นค่ะ การจ่ายปันผลดูสม่ำเสมอดีนะครับ ปีละบาทนี่ก็ไม่น้อย เป็นนโยบายที่บริษัทเน้นย้ำมาตลอดค่ะ สะท้อนความตั้งใจเป็นหุ้นปันผล ซึ่งถ้าคำนวณจากราคาหุ้นณกลางเดือนสิงหาคม อัตราผลตอบแทนเงินปันผล หรือ Dividend Yield ก็อยู่ที่ประมาณ 4.87% เกือบ 5% ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองหาเงินปันผลค่ะ สำหรับภาพรวมวันนี้ อิชิตันโชว์ฟอร์มไตรมาส 2 ได้น่าประทับใจนะครับกำไรทำสถิติสูงสุดใหม่ แม้จะมีกำไรพิเศษ แต่การเติบโตก็มาจากหลายส่วนจริงๆ ทั้งการขยายพอร์ตสินค้าไปกลุ่มนอนทีอย่างเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ธุรกิจ OEM ที่โตแรง รวมทั้งการเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอด้วย ใช่เลยค่ะ ปัจจัยขับเคลื่อนมีทั้งการออกสินค้าใหม่ การขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ แล้วก็ธุรกิจรับจ้างผลิต ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะว่า จะสามารถสร้างการเติบโตได้อย่างยั่งยืนตามเป้าหมาย10,000 ล้านที่ตั้งไว้ได้จริงหรือเปล่า ครับ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ด้วยแผนการเพิ่มกำลังการผลิตที่ใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็การรุกตลาดด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ต้องเจอการแข่งขันสูงแน่นอน อิชิตันจะสามารถรักษาโมเมนตัมการเติบโตนี้ต่อไปท่ามกลางความท้าทายทางเศรษฐกิจ และความผันผวนของตลาดได้แข็งแกร่งแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ